ดี๋ยวนี้จะขนมให้นะพี่น้องเนาะระหว่างบ้านต่อบ้านนะจะเป็นขนมปิโป้เอาขอบใจมูเด้ขอบใจเด้อสินี่พี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทุกคนตอนนี้ขี่รถซาเล้งพาจูนน้องๆออกไปนาพี่น้องเพื่อไปหาปูหาปลาพี่น้องไปใส่มองพี่น้องเลยบรรยากาศขี่ซาเล้งไปนาพี่น้องทางไปเส้นทางเด็ก23ไต่พี่น้องพาจูนน้องๆลูกหลานไปเที่ยวหน้าพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีด้วยทุกคนสบายดีขี่ซาเล้งไปนะพี่น้องเนี่ยทางไปนามันสิยากแต่นะพี่น้องเนาะเอาไปปล่อยไปเอานะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นาเลยนะพี่น้องเนาะก็ทำก็พี่ทำเลยเดี๋ยวไปพบกันอยู่นาเลยพี่น้องมีน้องเมื่ออันนี้น้องแก้วแล้วก็น้องจอนนี่ทางหลังนี่เป็นใครโตบีเด้เด็กดักเลยเด็กดักกันไปเลยถ่ายก่อนแหวซื้อขนมเด็ดพี่น้องไปกินนำทางเนาะมีแต่ลูกๆหลานๆเต็มพี่น้องเดี๋ยวเรามาซื้อขนมก่อนพี่น้องมาชิเลี้ยงขนมจูนน้องๆก่อนเนาะเอาใน10,000ตอนนี้เอาเงินให้มาดู10,000เลี้ยงดีโดจูนน้องๆก่อน10,000กีบพี่น้องหลานๆก่อนเบิ่งหาสิเอาขนมเลยนะพี่น้อง FC เนาะก็มีขนม10,000และขนมอมเลยพี่น้อง2ถุงโอเคพี่น้องเอาทุกคนเนาะตอนนี้กำลังเดินทางไปนาไปสวนเนาะพอดีเห็นน้ำท่วมทางพี่น้องอยู่กับน้องโอ้นี่น้องเมอะแล้วก็น้องฮันนี่น้องแก้วพี่น้องเอาสบายอยู่เด้อสบายดีน้ำท่วมทางมาสิไปบ่ได้พี่น้องตอนนั้นจะเป็นแก๊งลัก15อันนี้แก๊งลัก14นะพี่น้องเนาะกำลัง5 ต่อ 5นะพี่น้องสิตีเดียวกันพี่น้อง5 ต่อ 5นี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาออกเดินทางไปกันนะพี่น้องเอาหน่อยนี้เราลืมเกิดพี่น้องเนี่ยแก๊งตัวนี้จะเป็นแก๊งลัก14ตอนนั้นจะเป็นแก๊งลัก15นั่งเพื่ออ่ะนำท่วมทางพี่น้องเลยเอาพี่น้องเนาะหลังจากเดินทางมาหอดข้ามขัวหรือว่าจะข้ามสะพานกับจุดน้องๆขี่รถซาเล้งมาพี่น้องเกิดน้ำท่วมทางแล้วพี่น้องเนาะน่าจะข้ามไปบ่ได้พี่น้องตอนนี้ก็คือทางลงทุกคนถือว่ายากสุดช่วงฤดูฝนของพี่น้องเขตชนบทเราใต้เนาะเดี๋ยวเขาจะไปสำรวจเบื้องน้ำเนาะพี่น้องว่ามันจะท่วมหลายท่วมน้อยเนาะบางทีรถซาเล้งอาจไปบ่ได้พี่น้องมันจะตีกลับคืนเนาะเพราะว่ามันทางยากหลายนั่นก็คือน้องโทนี่น้องเมอะน้องจอนนี่น้องแก้วน้องโอ้หันโอ้นี่โอ้น้ำลายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องน้ำท่วมบ้านแล้วพี่น้องว่าน้ำท่วมทางเนาะทางที่เราจะข้ามไปนาหรือว่าไปสวนยางพาราตอนนี้ถือว่าลำบากยากหลายน้ำมาแห้งพี่น้องนี่สงสัยกับเจ้าซีข้ามบ่ได้เนาะเพราะว่ารถอยู่ฝั่งนั้นก็ข้ามมาบ่ได้พี่น้องอยู่กับจุดน้องๆนี่บังเอิญเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลแห้งน้ำป่าทะลักเข้าสู่หมู่บ้านแล้วพี่น้องวันนี้เราก็ต้องได้เดินทางกลับคืนเมืองเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยสิไปบ่ได้ดอกนำมาแห้งพี่น้องเบิ่งนี่เหมือนกันเนาะเบิ่งใดตกใด
นี่มาแห้งพี่น้องคนเนาะตัวนี้ก็คือหลัก15นะพี่น้องน้ำท่วมแล้วท่วมทางไปนาไปสวนเลยพี่น้องจูน้องๆคือสิไปบ่ได้เด้อเนาะ FC ทุกคนเนาะเพราะว่าเราจะพากันไปนาไปเก็บผัก เก็บหน่อไม้ไปหาหน่อไปหาผักมากินตอนแรงเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่มีของกินนะพี่น้องเนาะ FC บังเอิญน้ำท่วมเลยพี่น้องรถซาเล้งกับปลายหั่นแหละพี่น้องสงสัยฝนตกเมื่อคืนเนาะวันที่พากันไปลิ้นไม่ได้ไปสับวันนี้โอ้ยก็เลยสิตามได้บัดนี้ บ่เห็นมาคือบ่เห็น นี่ ร้อยแก้วร้อยเท่าแก้วร้อยไปเลยไป ไม่ได้เหรอ นี่ชุด โอ้สงสัยเหมือนกันเนาะ มันมีตัวบอลมันคือกลัว บ่มีกลัวยาเด้ ต้องถือยังตัวนะ บรรยากาศตัวนี้ก็คืออยู่เส้นทางไปนาเนาะหลัก14บ้านหลัก15พี่น้องน้ำไหลทะลักขึ้นสู่แฮมวันนี้นี่ จะไปทางไหนไปได้ ว่าไปทางหน้าแห่งนักก็เวลาตัวไปทางสิบ ทางติดได้รอผู้สันโดษ น้ำแห้งไหลพี่น้อง โอ้ย แห่งหลายน้ำแห่งหลาย เราจะข้ามได้ปะนี่สวยจังหน่อยเพราะน้ำลงเนาะว่าสิข้ามไปหน้าพี่น้องเอ้ยไปเก็บผักใส่มองหาอยู่หากินไปหาหน่อไม้ไปกับจู้น้องๆอยู่ที่บ้านเลยพี่น้องแต่ว่าพวกเขาก็คือไปไม่ได้เลยพี่น้องสงสัยน้ำมันแห้งเนาะบางไดตกได้ไหลเป็นน้ำเลยสุเจ้าลอยน้ำเป็นป่ะมาเบิ้ลลอยน้ำเป็นเป็นป่ะสุเจ้าลอยน้ำเป็นป่ะโอ้เป็นเจ้ากับผู้อยู่แล้วเนาะแต่ผู้ใหญ่สมัยยังบ่ยังนั่นแหละโอ้น้ำแห้งเนาะน่าจะประมาณตันสวยเลยพี่น้องเนาะมันแห้งตันสวยเพราะว่าประมาณ10 โมง11 โมงน้ำสิลงแดดออกพี่น้องแต่ว่าเที่ยวทางบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง น้ำรุ่น รถแรงก็มาบ่ได้แล้ว ทางติดก็ไหนบอลเนาะ อยู่น้องเมอะ รับต้องครัว น้องเมอะน้อง นี่ได้เบี้ยนี่สุด น้องแก้วแล้วก็น้องคนนี้เอาโอ้โหลูกได้เกือบตกน้ำน้องจันนี่เกือบตกน้ำไปเมื่อไปบ่ได้ดอกไปจะได้ตกน้ำแล้วฮะเอาไปเมื่อไปเมื่อไปบ่ได้ดอก ต้องรู้ไป ไปเมื่อไปลอยน้ำเป็นอยู่ที่เจ้าโอ้พี่น้องกลับก่อนน้ำมันแห้งโพดพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะสิข้ามได้ปะเนี่ยลอยน้ำแห้งหมดแล้วเนาะนี่ป่ะอ๋อไปเมื่อพากันเมื่ออ่ะกำลังจะเมื่อนะพี่น้อง ทางสิบมันไปได้ทางที่นู่น น้ำป่าพี่น้องแห้งหลายมื้อนี้เอาทางลักซิบบ่ มันสอดไปสอดบ่ โอ้กูทางไป มีจักบ่ ทำไอ้เรา ข้ามทางบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมเนาะว่าสิไปนาว่าสิเปลี่ยนเส้นทางไป แป้งลูกกระบือ ว่าจะไปทางลักซิบนะพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับคืนแล้วพี่น้องเนาะมันไปบ่ได้ชูน้องๆเขาหลานๆเขาจะกลับไปแล้วเนาะ